สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปการแยกกระเช้าตะเกียงเจ้าพายุครับระหว่างกระเช้าเล็กกับกระเช้าใหญ่อันนี้ไม่พูดถึงอย่างอื่นนะครับไม่พูดถึงรายละเอียดนมหนูหรืออะไรไม่พูดเรื่องกระเช้าอย่างเดียวคราวนี้กระเช้าเล็กเนี่ยกระเช้าเล็กนี่ก็คือกระเช้า350ทั่วไปอะครับของตะเกียงเปโตรแมกไอด้าตาอะไรต่างๆนะครับที่เป็นตะเกียง350เนี่ยเป็นกระเช้าเล็กครับแบบนี้พ่นไฟไม่พ่นไฟก็คือมันเป็นกระเช้าเล็กส่วนกระเช้าใหญ่ที่เรียกกันนั่นคือตะเกียง500อะครับตะเกียงกระต่ายตะเกียง214ตะเกียงสุริยาตะเกียงอะไรเหล่านี้ครับที่เป็นกระเช้าใหญ่เนี่ยครับความกว้างจะใหญ่กว่าตะเกียงกระเช้าเล็กนี่ก็ต่างกันไปถึงหัวในด้วยนะครับเพราะว่าเราใช้แยกแยะในการสั่งซื้ออะไรหรือแบ่งแยกชนิดของตะเกียงว่าเป็นกระเช้าเล็กหรือกระเช้าใหญ่ครับแบ่งง่ายๆตามนี้ครับถ้าเป็นตะเกียง500กระเช้าใหญ่ก็อย่างนี้ครับถ้าเป็นตะเกียงกระเช้าเล็กก็จะเป็นตะเกียง350 300อย่างเงี้ยครับเป็นตะเกียงกระเช้าเล็กเป็นการแบ่งง่ายๆของกระเช้าตะเกียงเจ้าพายุนะครับทำคลิปเพื่อแบ่งปันเพื่อนๆครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ